นิทานอีสปเรื่องราชสีห์แก่กับหมาจิ้งจอกครั้งหนึ่งนานมาแล้วราชสีห์ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าเมื่อแก่ตัวลงไม่สามารถออกหาล่าเหยื่อได้เหมือนเดิมราชสีห์เจ้าเล่ห์จึงวางแผนแกล้งป่วยนอนอยู่ในถ้ำแล้วขอให้สัตว์ต่างๆมาเยี่ยมเพื่อที่มันจะได้จับกินเป็นอาหารสัตว์ต่างๆเมื่อรู้ข่าวว่าราชสีห์ป่วยก็ตกลงกันว่าจะผลัดกันมาเยี่ยมราชสีห์วันหนึ่งหมาจิ้งจอกเดินผ่านหน้าถ้ำของราชสีห์ราชสีห์จึงตะโกนถามว่าสัตว์ทั้งหลายต่างมาเยี่ยมข้าแต่เหตุใดเจ้าไม่เคยมาเยี่ยมข้าบ้างเลยหมาจิ้งจอกจึงตะโกนตอบกลับไปว่าก็เพราะว่าข้าเห็นแต่รอยเท้าเดินเข้าไปในถ้ำหนักสิแต่ไม่เคยเห็นมีรอยเท้าเดินออกมานอกถ้ำเลยหมาจิ้งจอกพูดจบก็วิ่งหนีไปในทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ฉลาดรอบคอบมีไหวพริบรู้จักสังเกตย่อมไม่หลงกลเป็นเหยื่อของผู้ใดได้ง่ายๆ